ลิปเปิดแล้วใช่ปะอ๋อคลิปเปิดแล้วนี่เองเด็กไม่ดูไม่เปิดสักทีกันนะฮ่าฮ่าซึ่งเราก็ไม่ได้จะมาพูดภาคนั้นหรอกนะถ้าจะมาพูดจริงๆก็คืออีกหลายวันเราจะไปเที่ยวทะเลซึ่งตอนนี้เหลือประมาณ6 วันได้นะซึ่งมันเป็นเวลาที่นานพอสมควรแล้วเราก็จะไปกันเดือนหน้าใช่ค่ะนะเดือนพฤษภาคมนั่นเองซึ่งเราก็จะไปกับครอบครัวเรา4 คนได้แก่น้องสาวสุดโกนโอ้ยแล้วที่เหลือก็คือพ่อและแม่แล้วก็รวมเราอีก1 คนก็กลายเป็น4 คนใช่ไหมล่ะแต่ปัญหาเนี่ยมันไม่อยู่ที่ตรงนี้ปัญหามันอยู่ที่เตรียมของใช่ครับเตรียมของแล้วประเด็นก็คือการเตรียมของเนี่ยก็คือมันติดอยู่ที่การเตรียมของใช่ปะก็คือถ้าเป็นผู้ชายก็คือจะเตรียมแค่2-3 อย่างเดียวยกตัวคือผู้ชายคือแบบคือผู้ชายอยู่เตรียมของโคตรน้อยเลยถ้าผู้หญิงนะผู้หญิงนี่คือผู้หญิงลืมบอกไปอย่างนี้ทีนี้ไอ้เบี้ยใครเลยนะใช่ไม่เป็นความสัมพันธ์เนี่ยเราอย่าพูดเรื่องแบบนี้เยอะเลยไม่ชอบเด็กก็เดี๋ยวนะแต่เกี่ยวกับสลัดจะมีโฆษณาค่าไปตัวซื้อเขาจะนะคือผู้ชายกับผู้หญิงศึกษากันแล้วผู้ชายบางคนแค่สอนของนี้ก็มีแต่ถามว่าจะไปเที่ยวกี่วันหรอเราจะเที่ยวมาสักเราจะไปเที่ยว3 วันได้ไหมปีกับที่มันจะต้องเตรียมความเยอะกันนะโอ้โหซึ่งการพูดแบบนี้เราคือเราจะไปทะเลใช่ปะให้ตุ๊กตาข้าเคยถือไปนะปะเนี่ยมันก็ไม่ใช่ตุ๊กตากระต่ายแล้วมันก็ไม่ได้สีแบบนี้ถ้าสีจริงๆเนาะมันจะเป็นแบบนี้ได้เดี๋ยวมันไม่แค่ค่อยนี่คืออะไรขอบคุณไม่ใช่ตุ๊กตาตัวที่4นี่มันเย็นรีแบร์แล้วมันต้องแบบนี้ตัวนี่แหละที่ฉันพูดถึงไม่พูดตอนนี้ก็คือว่าจะมีความคิดนึงก็คือเราจะเอาเนี้ยไปด้วยแต่ไม่ได้คือกระเป๋าเราพอไม่พอเราไปตัวมันไม่พอไม่ทีเดียวทำอย่างไรปะก็เราก็เลยไม่เอาไปวันนี้ผมไม่ไปกันสุดเจ๋งนิดหน่อยว่างานเดินทางเครื่องบินไปหาเครื่องบินแล้วเราก็จะขึ้นเครื่องบินครั้งแรกในชีวิตก็คือเราตื่นเต้นแล้วโคตรตื่นเต้นเลยเนี่ยแบบเฮ้ยอันนี้เครื่องบินสวยมากเลยจบเลยช่วยอะไรแบบนี้ใช่ปะแต่ที่จริงเราอีกเรื่องเราบอกว่าจะเป็นทะเลแต่เดี๋ยวก่อนที่เราได้คิดแล้วก็จำไม่ได้อย่างไม่คิดแล้วยังคิดเราจะไม่ได้ว่าบอกว่าเราจะไปทะเลก็เลยเป็นที่เขาไม่จองเขาอะไรไปไม่คืออะไรก็คือแต่ที่จริงมันก็ไม่ใช่แบบนี้นะเราคงหาที่ใกล้ชิดไม่ได้เลยหาที่มันเหมือนไม่ได้เราเนี่ยหาที่ใกล้ชิดสุดนี่แหละถ้าคือที่สถานีใช่ปะแต่นี้เราก็เลยจะไม่ได้หรอกแต่ขี้ลืมเนี่ยแต่ถ้าประเด็นมันใช่ปะมันคือมันจะบอกว่าเดี๋ยวก็มีปัญหาแต่ก็มีปัญหาต้องการเก็บของเก็บไปข้างที่บอกเลยดีแล้วก็เตรียมของไปแล้วก็ทั้งเสื้อผ้าแล้วก็ชุดไปนะชุดกระเป๋าเนี่ยแล้วพี่พูดดีกว่าดีก็คือเราทำคลิปนี้เป็นคลิปแรกๆเลยซึ่งมี2-3
ที่บ้านตอนนี้เราคือคิดพ่อแม่เราตั้งแต่11 ปีที่แล้วเลยเราคิดก็คือเราทำเลยอะไรบอกน้องตอนนี้น้องหลับไปแล้วเราบอกเรากับน้องคนละบ้านเลยน้องนอนบ้านยายสำหรับบ้านเราทำอะไรนี่ส่วนตอนนี้เราก็คุยกับเพื่อนฟังเราจะไปวันอะไรเยอะซึ่งน้องไม่รู้ใช่ไหมว่าเราทำคิดทำอะไรไปแล้วสรุปคือตอนนี้เราก็ไม่รู้แต่ก็ติดข่าวดีนะถ้าเรามีน้องก็จะทำให้ดูง่ายๆนี่เขาอยู่ในนี้นะมีสินะดูใจชนเคยอยู่แล้วไปก่อนนะแม่พวกเธอนอนกับเราไหมแต่น้องพวกคนเห็นอะไรเสียหายนั่นคือการตีกันของน้องที่เสียงเราก็ไม่ใช่แบบนั้นเราพลาดเองเขามันนอนละมันก็อยู่ที่นี่ก็แต่ต้องเขาจะเอาตัวอยู่ตรงนี้แหละโอ้ท่านถามว่าตอนนี้ก็บอกไม่มีแกก็หลับอยู่ซึ่งเราไปพักเองแต่ตอนนี้ไม่ทำแล้วว่าทุกคนยังไม่ทำเลยแล้วเราก็ขอจบที่แค่นี้ก่อนแล้วกันสำหรับตอนที่5 วันนี้ว่าก็จะมี EP 2ก็เลยก็ได้เช่นนี้กันนะบ๊ายบาย